สวัสดียามเช้าครับสวัสดีครับผมมาขออยู่ตรงนี้สักครู่หน่อยนะครับนี่คือเขียดตะปาดนะครับตระกูลเขียดตระกูลกบนะครับมีสีสันนะครับที่จริงถ้าดูในผิวเซลล์ผิวลึกๆนะครับเขาจะมีคล้ายๆสีสะท้อนแสงอยู่ในนั้นนะครับนี่ก็คือรูปแบบอยู่ที่บริเวณบ้านผมนะครับดูเพลินๆนะครับเจ้านาย